นั่นแหละครับคือโปรเจกต์แรกของผมเห็นแล้วเฮ้ยเราทำได้นี่นาเราก็ลองทำดูแล้วก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแผลนี่เต็มตัวความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินตอนนั้นศูนย์นักบินก็ไม่เป็นไม่เคยเรียนคือผมไม่ใช่คนแรกที่สร้างเครื่องบินในไทยอันนี้คืองานอดิเรกผมทำยามว่างผมใช้เวลาประมาณใกล้ๆจะ2 ปีครับถ้าพูดออกไปก็บางคนก็ว้าวบางคนก็ใส่หน้าใส่อะไรอย่างนี้แต่บอกตรงนี้ก็ได้ครับความตั้งใจของผมก็คือผมอยากจะสร้างเครื่องบินสัญชาติไทยโดยคนไทยแล้วก็ขายให้ในราคาคนไทยนี่คือเครื่องบิน Home Built Aircraft จากฝีมือของคนไทยที่ไม่เคยเป็นช่างทำเครื่องบินมาก่อนและที่น่าทึ่งกว่านั้นเครื่องบินลำนี้ไม่ได้สั่งชุดคิดมาประกอบเองเล่นๆแต่เกิดจากการสร้างเองทีละชิ้นตั้งแต่โครงสร้างปีกไปจนถึงระบบต่างๆเกือบทั้งหมดจนกลายเป็นความฝันที่กำลังขึ้นบินได้จริงแล้วโลกรถยนต์วันนี้เราจะพาไปเจอกับคุณวัฒน์ นิวัฒน์กล่ำเพชรกับงานอดิเรกสุดท้าทายที่ไม่ได้ใช้แค่ฝีมือและความรู้แต่ต้องอาศัยทั้งความกล้าความหลงไหลและหัวใจของคนรักการบินอย่างแท้จริงกันค่ะปกติแล้วนะคะเราก็จะเห็นคนไทยเนี่ยแต่งรถใช่ไหมคะอัปเกรดรถหรือว่าสร้างรถใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ค่ะคนไทยเขาสร้างเครื่องบินกันแล้วนะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยนะคะกับคนที่กำลังสร้างเครื่องบินกันเขาคนนี้นะคะชื่อว่าพี่วัฒน์จากไอรอนเวิร์คค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับหลายๆคนก็คงเคยเจอนะคะพี่วัฒน์กันมาบ้างแล้วกับผลงานอาจจะเห็นบ้างในโลกออนไลน์ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแบบกูรูนะคะเป็นผู้ให้ความรู้ ไม่ขนาดนั้นค่ะครับแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่วัฒน์ของเราเนี่ยคือมีจุดเริ่มต้นของการสร้างเครื่องบินลำนี้เนี่ยที่ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าคิดยังไงทำไมถึงเกิดมาสร้างเครื่องบินได้ จุดเริ่มต้นคือลองด้วยการตกเครื่องบินก่อนตกเครื่องบินยังไงคะเครื่องบินตกเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็เบื้องต้นตอนแรกก็คือผมว่าเป็นคนชอบคิดชอบทำชอบลื้ออยู่แล้วอยากรู้อยากเห็นมันเป็นมาอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กถ้าเข้าเรื่องของเครื่องบินเลยก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมาผมมาเป็นคนที่ energy ชอบคิดชอบทำมันไม่รู้จะทำอะไรครับช่วงนั้นมันว่างแล้วลูกค้ามันก็หายไปก็เลยเข้า YouTube แล้วก็ไปเจอเครื่องบินตัวหนึ่งเขาเรียกไจโรคอปเตอร์เป็นเครื่องบินปีกหมุนให้นึกถึงว่ามันเหมือนเฮลิคอปเตอร์คือเฮลิคอปเตอร์เลยแต่จะไม่ได้มีใบพัดมีหางแบบนั้นจะเหมือนเฮลิคอปเตอร์ข้างบนแต่พารามอเตอร์ข้างหลังนั่นแหละครับคือโปรเจกต์แรกของผมเห็นแล้วเฮ้ยเราทำได้นี่นาเราก็ลองทำดูแล้วก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแผลนี่เต็มตัวแล้วตอนนั้นตอนที่พี่วัฒน์ลองสร้างเนี่ยตอนนั้นมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินมาก่อนไหมความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินตอนนั้นศูนย์นักบินก็ไม่เป็นไม่เคยเรียนแต่สร้างไฮโลไจโรคอปเตอร์คือตอนนั้นหลักๆก็คือผมทดลองจนถึงกระทั่งสร้างใบพัดคือสิ่งที่ยากที่สุดของผมก็ตอนนั้นก็คือสร้างใบพัดไอ้ความรู้สร้างเครื่องบินความรู้เรื่องการบินเนี่ยไม่มีเลยครับแต่ผมมาเป็นช่างอยู่แล้วจบวิศวะมันพอที่จะหาความรู้มาสร้างแล้วทดลองบางสิ่งบางอย่างได้ตอนนั้นผมถือว่าผมสำเร็จในขั้นหนึ่งก็คือผมทำใบพัดตัวเนี้ยให้นึกถึงใบเฮลิคอปเตอร์ข้างละประมาณ4 เมตรกว่ารวมโรเตอร์ตรงกลางก็ยาว9 เมตรยาวนะครับยาวเหมือนปีกเครื่องบินนี้เลยแล้วก็ทดสอบโดยการเอาลมเป่าผ่านมันแล้วมันหมุนนะครับแล้วเกิดแรงยกผมสร้างไจโรคอปเตอร์มาทดสอบโดยวิธีการที่เอาเครื่องบินที่ผมทำเนี่ยไจโรคอปเตอร์เนี่ยไปมัดอยู่กับรถบรรทุกผมทดสอบทำให้ใบพัดเนี่ยมันหมุนประมาณ300 รอบแล้วถ้าไจโรคอปเตอร์มันลอยแล้วนะครับความเร็วเท่านี้แต่วันนั้นผมผูกเชือกมัดตึงไว้ขึงไว้ไม่ให้เขาหมุนผมโยกซ้ายคนขับรถบอกว่ารถเอียงซ้ายผมโยกขวาคนขับรถบอกว่าเอียงขวาพอผมดึงกลับหลังหน้ารถมันเหมือนจะลอยจังหวะนั้นถ้าไม่มีเชือกรถมันลอยแล้วมันก็ไม่คาดคิดรอบสุดท้ายก็คือผมดึงขึ้นมาแล้วเชือกมันขาดแล้วผมนั่งอยู่ใบพัดอยู่ข้างบนหัวหมุนด้วยความเร็ว300 รอบต่อนาทีประมาณนั้นดึงปุ๊บเชือกขาดเครื่องบินไจโรคอปเตอร์เนี่ยมันเหวี่ยงผมกลับหลังความเร็วตอนนั้นก็ประมาณ60แต่ผมรู้ตัวว่าผมมาลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ลงมา
ตึบแต่โชคดีที่ผมไม่ได้ไปเจอชิ้นส่วนอะไรของใบพัดของเครื่องบินเลย ผมลงพื้นตรงๆก็เจ็บครับเป็นแผลเต็มไปหมด แสดงว่ามันไม่ได้สูงไม่ได้ลอยไปสูงมากขนาดนั้น หรือเปล่า ผมไม่รู้ครับ วันนั้นน่ะตั้งกล้องไว้แต่เป็นรอบสุดท้ายผมเลยไม่ได้อัดก็เลยไม่รู้ว่าขึ้นไปสูงแค่ไหน แต่เอาเรื่องอยู่ คือแต่หลังจากนั้นเนี่ยบางหลายคนคงจะเข็ดไม่ทำอีกแล้วไงแต่ลำนี้มายังไงก่อน ผมอัพคลิปลงไปใน YouTube ค่ะแล้วตอนนั้นผมไม่มีคนรู้จักเลยแล้วก็มีนักบินที่อยู่ในวงการเป็นผู้ใหญ่ในวงการอยู่แล้วเขาคงเห็นว่าไอ้นี่มันใจมันมาว่ะenergy มันได้ก็เลยเมตตาครับดึงผมเข้าลู่เข้าทางไอ้น้องอยู่ไหนบ้านอยู่นี่เหรอเดี๋ยวพี่จะมาสนามบินที่เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านมาเจอหน่อยแล้วเขาก็ดึงเห็นว่าเรามีของมีฝีไม้ลายมือทำพวกนี้ได้เขาก็เลยดึงเข้าลู่ทางจนเป็นโปรเจกต์ตัวนี้ทำเครื่องบินให้เอาสแตนดาร์ดให้ได้ก่อนประมาณนั้นแล้วเครื่องบินเนี่ยถ้าเราแยกเป็นประเภทง่ายๆเรามีกี่ประเภทคะตอนเนี้ยเครื่องบินพวกนี้ก็จะอยู่ในพวกอัลตร้าไลท์มันก็จะมีปีกหมุนก็คือคอปเตอร์ที่ผมสร้างกับปีกแข็งก็คือแบบนี้ค่ะแล้วตอนที่เราเริ่มเป็นจริงเป็นจังเป็นลำนี้ขึ้นมาเนี่ยพี่วัดเริ่มยังไงอะเริ่มยังไงล่ะครับจากการหาข้อมูลจากการหาวัสดุอะไรยังไงอยากให้เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะการฟังคำแนะนำของคนที่มีประสบการณ์ก่อนคือผมไม่ใช่คนแรกที่สร้างเครื่องบินในไทยมีก่อนนั้นมีหลายคนแต่ก็มีแบบนับนิ้วได้มีคนที่มีประสบการณ์ต่อมาแล้วเยอะเนี่ยเราก็ไปฟังจากเขาครูครับผมอยากสร้างเครื่องบินแล้วเองจะสร้างยังไงเขาก็ให้เริ่มด้วยการที่เราไปสร้างตามแบบของเครื่องที่เขาบินได้ก่อนเครื่องตามแบบที่บินได้ก็ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าก็คือเนี่ยโครงสีเหลืองๆอยู่ข้างบนนะครับก็เริ่มจากตรงนั้นทีเนี้ยผมทำยามว่างผมใช้เวลาประมาณใกล้ๆจะ2 ปีครับใกล้2 ปีใช่ครับแต่ก็คือว่างก็ทำไม่ว่างก็พักไว้ใช่บางช่วงก็คือไม่ได้ทำเลยคุมผ้าบางช่วงทำก็คือทำเลยน่าจะมีสัก 3-4 พันชั่วโมงในการสร้างตัวนี้ทำคนเดียว 95% พี่วัดทำเครื่องบินคนเดียวไอ้วิชาสร้างผมไม่เป็นห่วงเลยแต่ความรู้ที่จะทำชิ้นนี้มันต้องมีความรู้อะไรบ้างวิธีการที่ผมใช้ก็คือสมมติตอนนี้เดือนนี้ผมจะทำปีกผมก็จะไปศึกษาเรื่องปีกจากผู้รู้มุมปะทะเป็นยังไงทำไมมันถึงบินได้ทำไมข้างบนต้องโค้งแบบนี้วัสดุที่จะมาใช้มันจะรับแรงยังไงถ้าในทางวิศวะลึกขึ้นมานิดนึงก็คือเราต้องมองโครงสร้างพวกนี้ให้เป็นรูปของคานปีกเครื่องบินเกิดแรงยกตรงไหนจะเกิดแรงดึงตรงไหนเกิดแรงอัดถ้าไปที่น็อตตรงไหนจะดึงให้น็อตขาดน็อตบางตัวก็รับแรงท่านี้มีแรงมากระทำแบบนี้บางตัวก็รับแรงแบบนี้แรงดึงบางตัวก็รับแรงอัดเราก็จะต้องศึกษาทีละจุดเป็นเซกชันย่อยๆเพราะทั้งหมดทั้งมวลทั้งลำมันก็จะได้ความรู้ที่มาทำเครื่องบินค่ะแล้วพี่วัดไม่ไปเอาชุดคิดอะไรมาประกอบแบบนั้นนะชุดคิดมาประกอบใช่ไหมครับมันง่ายไปผมพูดหยาบๆช่างที่ทำราวตากผ้าที่บ้านก็ทำได้หรอมันก็สกิลเดียวกันคือการเอาเหล็กมาต่อโครงสร้างตามแบบมันสกิลเดียวกันมันใช้ความรู้เดียวกันผมถึงบอกว่าช่างทั่วไปก็ทำได้ก็ต้องย่อยออกมาหลักๆเนาะเครื่องบินบินได้เพราะปีกสิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือปีกใช่โครงสร้างก็คือเราหุ้มไปหมดแล้วเรามองไม่เห็นแต่พอผมได้มีโอกาสผู้ใหญ่บอกเฮ้ยเนี่ยผมมีปีกอยู่ของเครื่องบินลำนึงอยู่ข้างๆเราเนี่ยครับเองเอาปีกเนี่ยไปศึกษาแล้วก็ศึกษาดูแล้วเองจะพัฒนา develop ชิ้นส่วนไหนของเขาก็สามารถทำได้แล้วก็มาคุยกันว่ามันจะไปรอดหรือเปล่าพอมาดูมันไม่ยากครับมันไม่ยากเลยพอปีกปุ๊บก็ต้องมาโครงสร้างครับภาษาอังกฤษเรียกว่า fuselage ก็คือโครงที่ทำจากหัวเนี่ยครับสีส้มๆไปถึงหางข้างหลังแล้วเครื่องยนต์ล่ะอันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบไหนคะเครื่องยนต์จะเป็นยี่ห้อ Lowtech 98912ครับเป็นเครื่องยนต์ที่มาจากออสเตรียเป็นเครื่องยนต์ลูกสูบธรรมดาแต่เป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับก็ให้จินตนาการเหมือนเครื่องยนต์ทั่วไปบ้านๆของเราแต่เป็นเกรดที่ใช้กับอากาศยานระบบเซฟตี้เขาจะมี2ชั้นอย่างเช่นระบบจุดระเบิดก็จะมี1ลูกสูบจะมี2หัวเทียนถ้ารถเราทั่วไป1สูบ1หัวเทียนและหลายอย่างของเขาจะคูณ2เบิ้ล2เข้าไปเพื่อให้อันนึงพังอีกอันนึงยังไหว
ยังใช้ได้ เครื่องของมันถ้ามือหนึ่งซื้อรถได้คันหนึ่ง จริงเหรอ ใช่ โอ้ แล้วมันน่าเกลียดตรงที่ผมก็ไปดูเครื่องยนต์ L15 ของ Honda VTEC เทคโนโลยีสูงกว่าเลย อืม แต่ว่ามันไม่ได้ถูกพรูฟมาในเรื่องของการบิน การบิน คือรถพวกนี้ก็วิ่งอยู่ความสูงจากพื้นไม่เท่าไหร่ แต่พวกนี้มันจะมีความแปรปรวนของเรื่องความกดอากาศ การไหลอากาศ ความโฟลว์ปริมาณออกซิเจนที่เข้าเครื่องยนต์ การระบายความร้อนอยู่ข้างล่างร้อนข้างบนไปแทบน้ำแข็งเกาะอย่างเงี้ย เครื่องพวกนี้มันจะเซอร์ติฟายกับพวกนั้นมามากกว่า ออกแบบมาต่างกัน มันก็เลยแพง เห็นบอกว่าน้ำมันเนี่ยก็ใช้แบบเดียวกับรถยนต์เหมือนกัน เครื่องพวกนี้ 95 เลยครับ หรอ ใช่ แต่ว่าโซฮอลไม่ได้ต้อง 95 เท่านั้น ก็คือในทั้งหมดเนี่ยก็คือมีใบพัดที่เราสั่งซื้อ มีใบพัด กับ มีเครื่องย เคน รื่ ต์ องยนต์ ใช่ ที่เหลือทำเอง สร้างเองหมด สร้างเองหมดเลยทั้ง ใช่ครับ ลำนะ แต่ว่าจริงๆ มันมีความร่วมมือจากพรรคพวกบ้างเนาะผม อ๋อ ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทั้งหมด ค่ะ แต่ทั้งขึ้นรูปคาร์บอนเงี้ยผมก็ไฮคาร์บอนให้คาร์บอนดับเบิลเคเป็นคนท อืม ำปั้นโมนก็ TCJ คาร์บอน TJ คาร์บอนเป็นคนทำล้อผมก็ CNC เอง ส่วนยางนี่ซื้อมาจะเป็นของเครื่องบินโดยเฉพาะเลยนะครับ ยางตัวนี้พรรคพวกแบ่งปันมา ย่อมเยา ค่ะ Beyond passion, Sing and Kick Sauber F1 team. Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV ข้างในเอ็กซเรย์เข้าไปก็จะเจอโครงเหล็ก เหล็กทีนี้มันจะเป็นเหล็กโคโมลี่4130 อันเนี้ยก็คือเกิดจากการที่เราไปศึกษามาแล้วเขาใช้เหล็กอะไร ในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเจอความพิเศษของพวกนี้คืออะไร เหล็กที่เราสร้างบ้านเนี่ย ค่ะ ภาษาช่างเขาจะรู้จัก SS อ่า 400 Structure 400 หมายความว่า1ตารางเซน1ตารางเซนประมาณเล็บนิ้วก้อยผม สามารถรับน้ำหนักได้ 4 ตัน อืม แต่สเต็งของเหล็กที่เอามาทำเป็นเหล็กคอมลี่4130เนี่ยมันจะขึ้นไปที่ประมาณ8ตันมันคือ8ตันก็คือรับน้ำหนักได้2เท่าฉะนั้นถ้าจะเอาความแข็งแรงหรือรับแรงได้เท่ากันเหล็กที่ทำเครื่องบินจะเบากว่าครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นพอโครงสร้างเหล็กที่เข้าไปก็มาสู่พวกปีกพวกลำตัวพวกนี้มันก็เป็นผ้า อืม ครับ ผ้าให้นึกถึงเสื้อนักเรียนของเรา อารมณ์แบบนั้นใกล้เคียงกัน พอหุ้มผ้าไปปุ๊บก็จะมีการลงโดปลงน้ำยาทำสีว่ากันไปตามขั้นตอน เรื่องหนึ่งที่ก็หลาย ๆ คนอยากจะถามเหมือนจูนแหละ ครับ ในเรื่องของฟังก์ชันด้านใน ฟังก์ชันด้านในเหรอจริงๆเครื่องบินนะมันต้องมีเกจวัดมีอินสตรูเมนต์ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเราอยู่สูงเท่าไหร่ ค่ะ บินความเร็วเท่าไหร่ ก็คือจะต้องมีเครื่องวัดอย่างน้อยประกอบการบินอย่างน้อยประมาณ 3-4 อัน ความสูงสปีดเกจที่วัดความเร็วไต่ความเร็วล่อนประมาณนี้ครับนอกนั้นก็จะเป็นเกจพื้นฐานวัดแรงดันน้ำมันอุณหภูมิปกติเลย พวกเกจวัดพวกนี้ผมสร้างไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องซื้อมาพอนึกออกไหมครับฉะนั้นการศึกษาก็จะแค่เราจะต้องต่อท่อยังไงเดินสายไฟยังไงพวกมันเบสิกพื้นฐานเขามีคู่มือมาให้ ทำได้อยู่แล้ว ทำได้อยู่แล้วมันไม่ยาก ที่เราเห็นเนี่ยลำเนี้ยที่กำลังอยู่ด้านหลังเราเนี่ย ค จ รับ ริง ๆ แล้วบินได้หรือยังคะ ลำนี้มันบินได้อยู่แล้ว แต่ได้หรือยังก็คือยัง เหลืออะไรบ้างตอนนี้ มันยังไม่เสร็จหนึ่งเลยก็คือหลักๆ ก็คือจดทะเบียน อืม ครับเดี๋ยวผมจะต้องทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่มาจดทะเบียนประมาณนี้ นอกนั้นก็แทบจะเสร็จหมดแล้วครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดเบรกใช้ได้หมดแล้วเนี่ยคือ ถ้าผมไม่กลัวเรื่องกฎหมายนะ บินแล้ว บินแล้ว แต่ถ้ามีอะไรขึ้นมาเอาเรื่องเหมือนกันนะ กฎหมายบ้านเราก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือแค่ว่ารอบินอย่างเดียวรอเอกสารครบรอถูกกฎหมายให้เรียบร้อย ใช่ แล้วก็จะบินให้ดู แล้วปลายทางของเครื่องบิน ครับ ลำนี้คืออะไรคะพี่วัด ปลายทางเหรอครับ ผมพูดแล้วผมก็เขินตัวเองนะมันเหมือนเป้าหมายที่ถ้าพูดออกไปก็บางคนก็อู้ว้าวบางคนก็โอ้สายหน้าใส่อะไรอย่างนี้ แต่บอกตรงนี้ก็ได้ครับ ความตั้งใจของผมก็คือ ผมอยากจะสร้างเครื่องบินสัญชาติไทย โดยคนไทย แล้วก็ขายให้ในราคาคนไทย เหรอคะ ประมาณนี้ โอ้ย ให้มันเกิดขึ้นทุกอย่างในไทย แต่ว่าทำมาขนาดนี้แล้วครับ มันก็ได้แรงบันดาลใจดีทำไมมันจะเกิดไม่ได้อะแล้วถ้าเราไม่ทำแล้วใครล่ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดแค่นั้น อืม แต่ระหว่างทางมันก็ไม่ได้สวยงามนะครับ มันก็มีคนบอกอย่าไปทำมันเป็นรายได้ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยปลายทางอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้น แต่ถ้าผมได้เริ่มมันก็อาจจะมีเด็กรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้ามาเห็นความเป็นไปได้ว่าบ้านเราทำได้นู่นนี่นั่น ผมอาจจะเป็นจุดเล็กๆ ที่หยดลงในน้ำแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีวงกระเพื่อมออกไปอีก อืม เดี๋ยวมันจะมีวงกระเพื่อม2 3 4ต่อไป
ถ้าอย่างนั้นถ้าต่อไปเนี่ยถ้าฝันนั้นเป็นจริง ฝันนั้นเป็นจริง ลำนี้เนี่ยจะ ครับ ขายคนไทยที่ราคาเท่าไหร่ ถามกันแบบนี้ลำนี้จะขายคนไทยที่ราคาเท่าไหร่ ผมบอกอย่างนี้ มันอาจจะขายเป็นในรูปแบบของคิดก็ได้ มันก็จะมี 2 แบบเครื่องบิน ค่ะ ก็คือผมทำมาส่วนหนึ่งแล้วคุณไปสานต่อ อ่ะ 49%กับ 51%คุณไปสานต่อก็จะอีกราคาหนึ่ง อืม ส่วนคอมพิวต์เลยแบบนี้เครื่องบินก็เหมือนกับรถเลย คุณจะเอาเครื่องอะไร คุณจะเอาเครื่องวัดสเปคไหน เอาดิจิตอลหรืออนาล็อก เอาออโต้ไพลอตไหมมันจะมีหลายราคามากๆ แต่ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ ผมใช้ทุนที่ทำไปเครื่องนี่ประมาณอยู่ที่ 300,000 เป็นเครื่องมือสองที่ซื้อมา ถ้ามือหนึ่งเครื่องมันจะประมาณเกือบล้าน นอกนั้นเหล็กโครงสร้างพวกนี้ลงทุนไม่เกิน 500,000 อืม อันนี้คือต้นทุนที่ไม่รวมค่าแรงนะครับไม่รวมเวลาที่เราทำไป ก็ยังไงทำไปแล้วเนี่ยสามารถอยู่ได้หล่อเลี้ยงได้มีอาชีพเนี่ยมันไม่เกินของฝรั่งแน่นอนฝรั่งลำนี้อยู่ประมาณ 3-4 ล้าน 3-4 ล้าน ผมว่าล้านปลาย2 ล้านทำได้ เครื่องบินน่ะมันไม่ได้แพงด้านวัสดุ แต่มันแพงที่เวลาอย่างผมทำ3-4 พันชั่วโมง อืม ลองเอา 3-4 พันคูณค่าแรงผมสัก300ก็ได้อะที่ค่าแรง300เท่าไหร่แล้ว อะไรอย่างนี้ แต่ค่าแรงคนที่ทำเครื่องบินไม่ใช่300-400นะครับแต่มันจะมีคนไทยอีกกี่คนที่จะสมมติถ้าได้ทำเครื่องบิน มันจะมีคนไทยอีกคนที่มีอาชีพขึ้นมามีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวนู่นนี่นั่น คือผมไม่ได้จะทำคนเดียวแล้วเอาไปขาย แต่ผมจะทำและรวมคนเก่งอเวนเจอร์แต่ละคนที่เขามีความถนัดอย่างเย็บผ้าในเครื่องพวกนี้ผมนั่งเย็บผ้านะแต่มันมีคนที่เย็บผ้าเก่งกว่าผมอะ อืม แล้วสามารถเย็บใต้ถุนบ้านตัวเองได้อะผมก็แค่เอางานตัวเนี้ยบอกคุณป้าช่วยทำอันนี้ให้หน่อยทำแบบนี้นะผมสอนนะ เดี๋ยวผมมาตรวจงาน แล้วรับค่าแรงในฐานะที่คุณป้าสร้างเครื่องบิน ถ้าวันนั้นผมคิดว่าผมจะสร้างเครื่องบิน แล้วผมก็มันไม่มีเงินว่ะไม่มีเวลาไม่มีความรู้ ค่ะ มันก็จบตรงนั้น จบตรงนั้น ใช่ แต่ถ้าเรามีอะไรล่ะเฮ้ยเรามีคนที่ปรึกษา เรามีช่อง YouTube ให้ดูนี่ เราดูของฝรั่งได้นี่ เราลองทำดูสิเดี๋ยววันนั้นน่ะมันจะมีคนมา อืม นะครับ ตอนนี้อย่างรายการเนี้ยก็มาเห็นว่าผมมาทำเครื่องบิน ก็เป็นหนึ่งในความเป็นไปได้ เดี๋ยวอาจจะมีคนมาดูแล้วก็มาจอยกัน แต่ทุกวันนี้มันไม่ยากครับ คือความฝันที่จะสร้างเครื่องบินอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของตัวเองคนเดียวถูกไหมครับ ใช่ค่ะ มีหลายท่านที่อยากสร้างเครื่องบิน แต่ขอแค่ผมไปช่วยทำงานได้ไหมอยากรู้อยากเห็นมาช่วยผมทำ อืม ก็มีอันนี้ก็พอแล้วคุณไม่มีเงินก็มาลงแรงดิว่ากันไปประมาณนี้ ค่ะ ครับ และสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นคลิปตอนเครื่องบินลำนี้ บินจริง ดูได้จากช่องทางไหนบ้างคะ ก็สามารถติดตามผมได้นะครับ ที่ช่อง Iron Work Studio ครับจริงๆตามได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มทุกบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านดำก็ว่ากันไปตามได้หมดนะครับแต่คอนเทนต์ก็จะแตกต่างกันไป เพราะผมทำคนเดียวทำเครื่องบินก็ 95% ไอ้พวกหน้าโลกออนไลน์ผมก็ตัดคลิปของผมคนเดียวนะครับแต่ถ้าคือการติดตามมันบางทีมันได้แค่ความบันเทิง แต่ถ้าใครอยากรู้มันต้องเอาตัวเข้ามา เพราะมันมีสถานที่อีกเยอะ ผมมีครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน ที่สามารถพาไปรู้จักพาไปต่อยอดได้นะครับตรงนั้นอาจจะเห็นความเป็นไปได้มากกว่าผมนะครับพอมาตอนนี้มันจะเสร็จหมดแล้วอาจจะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วครับ ทุกคนคะยังไงก็ส่งต่อกำลังใจนะคะให้กับพี่วัดของเราด้วยนะคะ ในการสร้างเครื่องบินออกมาให้เป็นจริงให้ได้นะคะ ด้วยฝีมือของคนไทยเองสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่วัดมากๆขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ สากลการประมูลแหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV